สวัสดีครับพี่พีชแนลนะครับจากที่ผมเคยรีวิวคีย์บอร์ดแมกเนติกหลายๆตัวนะครับส่วนมากก็จะมีเป็น 60% 65% นานๆทีเราจะเจอแบบ 75% ครับเจ้าตัวนี้ครับ J75 นะครับเป็นคีย์บอร์ดแมกเนติกแบบ 75% นะครับแล้วก็เป็นรุ่นแบบบัดเจ็ตด้วยราคาไม่แรงครับแล้วก็สเปคที่เขาให้มาโคตรโหดมีค่าสแกนเรทประมาณแสนกว่าๆนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตัวต่อไปของ M-Shot เขาจะให้อะไรมาบ้างนะครับเพราะว่าเราน่าจะเรียกว่ามันเป็นตัวจบเลยก็ได้นะครับเพราะว่าสเปคที่เขาให้มาโคตรโหดเลยคลิปวันนี้ผมจะมาป้ายยาให้ฟังนะครับแล้วก็ขอสรุปสั้นๆก่อนเริ่มคลิปนะครับเพื่อนๆควรจะต้องมีคีย์บอร์ด J75 ประมาณเนี่ยติดบ้านไว้นะครับขอเชิญพบกับรีวิว M-Shot J75 ครับก่อนหน้านี้ครับผมก็รีวิวตัวนี้ไปนะครับ S68 นะครับก็เป็นคีย์บอร์ดไซส์กระทัดรัดแบบ 68% นะครับแล้วก็มาตอนนี้ครับ J75 ครับเป็นคีย์บอร์ดแบบ 75% นะครับก็จะมีคีย์ที่เพิ่มขึ้นเข้ามานะครับแบรนด์เนมครับนำเข้าโดยร้าน Big Penguin นะครับตัวจริงเรื่องคีย์บอร์ดนะครับก็รู้สึกว่า Big Penguin จะนำเข้ามาหลายแบรนด์มากนะครับตอนนี้ครับมาถึงคราวของเจ้า J75 แล้วครับเป็นคีย์บอร์ดที่ผมรู้สึกว่ากระแสตอบรับค่อนข้างดีนะครับเพราะว่าราคาไม่แพงนะครับสเปคโหดนะครับแล้วก็เป็นที่พูดคุยในกลุ่มคอมมูนิตี้ของคีย์บอร์ดเยอะเลยนะครับสำหรับสายเกมแน่นอนครับคีย์บอร์ดตัวนี้เป็นตัวศูนย์ไทยนะครับใครสนใจก็กดเข้าไปในลิงก์ที่ผมทิ้งไว้นะครับซึ่งของในกล่องที่ให้มาครับก็ตามมาตรฐานคีย์บอร์ดแมกเนติกที่ควรจะมีครับอย่างแรกเลยคือตัวคีย์บอร์ดครับเขามีอยู่2สีครับคือขาวกับดำนะครับแล้วก็เพื่อนๆสังเกตนะครับลวดลายของคีย์แคปเขาจะเป็นเหมือนลายคอนทัวร์นะครับเป็นลายภูมิประเทศนะครับแล้วก็ตรงนี้ไฟลอดด้วยสายทากครับหัว A2C ครับแล้วก็ชุบทองด้วยนะที่ดึงคีย์แคปพร้อมสวิตช์สำรองอีก2ตัวครับแล้วก็ใบนี้สำคัญนะครับเขาจะเป็นใบคีย์ลัดในการเปลี่ยนไฟตรงสีโลโก้นะครับซึ่งสิ่งเนี้ยเราไม่สามารถทำในเว็บซอฟต์แวร์ได้นะครับไอไฟตรงนี้ครับเราต้องมากดคีย์ลัดตามใบนี้นะครับก่อนหน้านี้ครับผมรีวิว M-Shot S68 ไปนะครับก็เป็นคีย์บอร์ดไซส์กระทัดรัดครับพอมาตัวนี้ครับ J75 สังเกตนะครับไซส์พอๆกันเลยนะครับแต่เจ้า J75 จะมีปุ่มที่เยอะกว่านะครับด้านบนก็มีเรื่องของ F-Roll ด้วยก็ผมรู้สึกว่าใช้งานง่ายกว่านะเป็นคีย์บอร์ดแบบ 75% ครับคีย์ทั้งหมดประมาณ80คีย์ครับแล้วก็ไซส์กระทัดรัดไม่ใหญ่ครับมีลูกศรมี F-Roll นะครับคือก่อนหน้านี้ครับ M-Shot เขาจะมีตัว Zero 75X อ่ะหน้าตาเหมือนแบบนี้เด๊ะๆเลยนะครับแต่รู้สึกว่าไอตัวข้างบนอ่ะ cover ข้างบนตรงเนี้ยตรงที่ผมเอานิ้วเคาะเนี่ยเขาจะเป็นอลูมั้งผมไม่แน่ใจนะแต่ตัวเนี้ยครับเขาเป็นพลาสติกครับก็จะมีราคาที่ถูกกว่าตัวนั้นนะแต่โดยรวมผมรู้สึกว่าสเปคมันคล้ายๆกันนะแล้วก็สวิตช์ต่างกันนะครับตัวนี้จะเป็นสวิตช์เวอร์ชั่นใหม่กว่านะครับก็จะมีให้เลือก2สวิตช์เดี๋ยวผมค่อยเล่าแล้วกันวัสดุครับเป็นพลาสติกนะครับแล้วก็รู้สึกว่าเป็นคีย์บอร์ดที่มีน้ำหนักเหมือนกันไม่รู้ว่าหนักที่อะไรนะครับเพราะว่าเขาใช้เป็นพลาสติกแต่เดาว่าน่าจะเป็นพลาสติกเกรดดีคือไม่ใช่พลาสติกกระจอกนะครับงานประกอบดีเหมือนเดิมครับ M-Shot ผมรู้สึกว่าไม่ได้มีข้อติเรื่องนี้นะครับแล้วก็ด้านล่างครับเป็นขาปรับระดับเพิ่มอีก2ระดับนะตรงนี้ผมชอบนะเพราะว่าส่วนตัวเป็นคนชอบคีย์บอร์ดสูงๆอยู่แล้วนะครับแล้วก็องศาการกดการพิมพ์รู้สึกสบายดีนะครับหัวการเชื่อมต่อเป็น Type C แต่เสียดายที่อยู่ตรงกลางผมชอบหัวอยู่ด้านซ้ายมากกว่าแล้วก็งานดีไซน์ผมรู้สึกว่าดูธรรมดามากเลยดูธรรมดาแบบดูแบบไม่ได้มีลูกเล่นอะไรนะครับเป็นเหลี่ยมๆไม่ได้มีดีไซน์อะไรเลยแต่เห็นหน้าตาธรรมดาบ้านๆแบบเนี้ยข้างในสเปคโคตรโหดครับขอปิดไฟนิดนึงครับให้ดูไฟลอดตรงคีย์แคปนะครับสังเกตนะครับตรงลวดลายคอนทัวร์เส้นๆตรงเนี้ยจะมีไฟลอดด้วยนะฮะตัวคีย์แคปเนี่ยงานดีมากนะครับเป็นดับเบิลช็อตด้วยนะครับมีความงานประกอบดีมีความแน่นหนานะครับแล้วก็เนื้อคีย์แคปไม่บางครับแล้วก็ตัวนี้ไม่สามารถเลเซอร์ภาษาไทยได้นะครับเพราะว่ามันไม่มีพื้นที่ในการจัดวางครับเพลทด้านในครับเป็นอลูมิเนียมธรรมดาไม่ได้มีความพิเศษอะไรนะครับแล้วก็ไฮไลท์ของคีย์บอร์ดแมกเนติกก็คือเรื่องของสวิตช์ครับแล้วก็ร้าน Big Penguin จะมีให้เลือก2สวิตช์นะครับก็คือ Starburst Magnetic Switch ตัวที่ผมรีวิวตัวนี้นะครับสีเขียวอ่อนตัวนี้แล้วอีกตัวจะเรียกว่าเป็น Kel Magnetic God นะครับถ้าตามข้อมูลนะครับตามนี้เลยสังเกตว่าตัว Kel God เนี่ยจะใช้แรงในการกดมากกว่านะครับ35กรัมฟอร์สส่วน Starburst ใช้อยู่ที่32กรัมฟอร์สนะครับทั้ง2ตัวเนี่ยความสามารถอยู่ในระดับท็อปเทียร์ของสวิตช์แมกเนติกทั้งคู่นะครับแต่โดยรวมนะครับความสามารถมันอาจจะไม่ได้ต่างกันมากนะครับอาจจะต่างกันเรื่องการใช้แรงกดนะครับใช้แรงกดมากใช้แรงกดน้อยเพื่อนๆเลือกเอาละกันข้างในของคีย์บอร์ดตัวนี้ครับเขามีทั้งซิลิโคนมีทั้งโฟมนะครับทำให้เสียงการกดเสียงการพิมพ์ค่อนข้างโอเคมากๆนะครับเดี๋ยวไปฟังเสียงการพิมพ์ของไอ้เจ้าสวิตช์ Starburst ตัวนี้กัน
ตัว Starburst ตัวนี้ความ wobble อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับผมลองเอานิ้วโยกดูแต่ดูรู้สึกว่าทำหน้าที่ได้ดีนะครับแล้วก็เวลาปรับค่า Erosion Point ต่ำๆก็รู้สึกว่าไม่ได้มีอาการหลอนอะไรนะครับส่วนเสียงการพิมพ์ของ Kelgott นะครับผมแนบลิงก์ไว้ข้างล่างคลิปนี้นะครับก็จะเป็นของ M Show ที่เขาถ่ายไว้นะครับจะเป็นเสียงการพิมพ์เปรียบเทียบของสวิตช์ทั้ง2ตัวนี้ครับอีกหนึ่งสิ่งสำคัญครับคือสเปคที่ให้มาโคตรโหดครับ Polling Rate สามารถปรับได้สูงสุดที่ 8,000 นะครับแล้วก็ค่า Scan Rate อยู่ที่ 128,000 ก็ไม่รู้ว่าจะเยอะไปไหนนะครับเพราะว่าไม่เผื่อที่ไว้ให้คีย์บอร์ดตัวหน้าเลยนะครับเพราะว่าแค่นี้ก็เยอะมากๆแล้วถือว่าเป็นคีย์บอร์ดสาย performance ที่สเปคโคตรโหดเลยเหมือนเดิมครับมาดูซอฟต์แวร์กันครับซึ่ง M Show ครับเราสามารถตั้งค่าผ่านเว็บซอฟต์แวร์ได้ครับก็กดเข้ามาครับ J75 ครับตอนแรกเลยครับซอฟต์แวร์ที่ผมเข้ามามันเป็นภาษาจีนนะครับให้เพื่อนๆกดตรงซ้ายล่างตรงนี้นะครับในการเลือกภาษาก็เลือกเป็นภาษาอังกฤษนะครับประมาณนี้หน้าแรกจะเจอเรื่องของโหมดไฟครับโหมดไฟมีโคตรเยอะครับแล้วก็ครั้งแรกนะครับให้เพื่อนๆเข้าไปที่ Auto Setting ครับไปอัปเดตเฟิร์มแวร์ก่อนเพราะว่าซื้อมาตอนแรกมันยังเป็นเวอร์ชันเก่าอยู่นะครับไฟมันยังเพี้ยนไฟยังไม่สวยอยู่นะครับก็ให้อัปเดตเป็นเวอร์ชันปัจจุบันครับอันนี้ก็อาศัยระยะเวลาในการอัปเดตนิดนึงนะซึ่งพออัปเดตแล้วครับไฟค่อนข้างสวยมากแล้วก็มีให้เลือกหลายโหมดมากนะครับค่อนข้างสว่างแล้วก็มีสปีดที่เร็วครับที่สำคัญครับคือเรื่องของ Trigger Setting ตรงนี้ครับเป็นเรื่องของการตั้งค่า Erosion Point นะครับขอให้เพื่อนๆดูตรงนี้ก่อนละกันนะเนี่ยจะเป็นค่าเหมือนแบบเป็นค่าที่ทาง M Show เขาเซตไว้อะ Beginner FES แล้วก็ Extreme นะครับก็เป็นเหมือนเป็น preset ละกันแต่ก็แนะนำให้มาปรับเองดีกว่านะครับอันนี้เป็นการเลือกทุกปุ่มนะครับแล้วก็อันนี้เป็นการเลือกปุ่มเดียวนะครับก็เลือกทุกปุ่มก่อนแล้วก็มาดูที่ตรงนี้ครับให้เราเลือกสวิตช์ก่อนนะครับว่าเราใช้สวิตช์ของอะไรผมใช้เป็น Starburst ใช่ไหมผมก็กดตรงนี้นะครับแล้วก็ให้ Calibrate ก่อนนะครับอันนี้ผมยังไม่เคย Calibrate เลยนะก็กดทุกปุ่มให้เป็นสีน้ำเงินนะครับ Trigger Travel ก็คือค่า Attention Point นะครับสามารถปรับได้ที่ 0.1 นะครับถึง 3.4 นะครับ Quick Trigger ก็คือ Rapid Trigger ครับตรง Rapid Trigger ตัวนี้ครับเราสามารถเซตได้ต่ำสุดอยู่ที่ 0.02 ถึง 3.4 นะครับอันนี้คือ 0.02 นะครับแล้วเขาจะเขียนตัวแดงตรงนี้ไว้นะครับว่าไม่ควรเซตต่ำกว่า 0.04 นะเพราะว่ามันอาจจะเกิดอาการหลอนได้เวลาเราเอานิ้ววางหรือนิ้วแตะก็เซตด้วยความระมัดระวังซึ่งก็เชื่อเขาเหอะนะครับอันนี้แนะนำตัวนี้ 0.02 นะครับแต่ถ้าเกิดผมไปเปิด Berserk Mode ตรงนี้ Berserk Mode เหมือนเป็นโหมดแบบโหมดบ้าพลังนะครับจะทำให้ตัวคีย์บอร์ดมีความโหดมากยิ่งขึ้นทำให้เราสามารถเซตต่ำสุดได้ที่ 0.01 นะครับก็ประมาณนี้ 0.01 กับ 0.02 ต่างกันไหม สำหรับผมถือว่าไม่ต่างกันนะครับแต่ก็แนะนำให้เปิด Berserk Mode ไปแล้วนะครับสามารถเซตแยกได้นะครับค่ายกค่าโกรธตรงนี้เป็นเรื่องของการเซต Dead Zone นะครับสามารถเซตได้ที่ 0.00 เลยนะครับคีย์แมปครับการตั้งค่าต่างๆนะครับ Advanced Key ก็พวกฟังก์ชันล้ำๆนะครับ RS LCD DKS ก็มาเลือกเอาเลยละกันผมก็เหมือนเดิมนะครับใช้แค่ LCD นะครับแล้วก็จากการที่ได้เทสจริงก็ทำงานได้จริงครับไม่ได้มีปัญหาอะไรสำหรับตรงนี้นะPerformance Setting ครับเป็นเรื่องของการเซตค่า Polling Rate นะครับสูงสุดที่ 8,000 ซึ่งเอาจริงๆตรงนี้ผมรู้สึกว่าเราสามารถใช้ 8,000 ได้นะครับคือคีย์บอร์ดจะไม่เหมือนเมาส์เนี่ยมันอาจจะทำให้คอมหน่วงได้นะครับแต่ถ้าคีย์บอร์ดมันกินสเปคน้อยนะครับใช้ 8,000 ได้เลยส่วนพวกนี้ครับ Key Repeat ครับเปิดใช้พวกฟังก์ชันการทำซ้ำอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะว่าเคยส่งเมลไปถาม M Show แล้วเขาก็ยังไม่ตอบเลยนะครับจนถึงปัจจุบัน Berserk Mode ก็เขาบอกว่าจะทำให้ตัวสวิตช์เนี่ยมีความแม่นยำมากยิ่งขึ้นนะครับแต่ก็ต้องใช้สวิตช์ที่มีคุณภาพดีนะครับซึ่งเอาจริงๆตรงนี้ก็กดเปิดไปเถอะนะครับเพราะว่าสวิตช์ที่ให้มาก็ดีอยู่แล้วนะครับแล้วก็ตรงนี้แล้วก็อันนี้ครับ Adaptive Dynamic Calibration คือตัวคีย์บอร์ดมันจะมีการ Calibrate ตัวสวิตช์เองให้มีความแม่นยำมากยิ่งขึ้นโดยที่เราไม่ต้องไปปรับอะไรเองนะครับก็กดเปิดไว้แหละนะครับแล้วก็อันนี้ทำให้คีย์บอร์ดมีความนิ่งนะครับก็ไม่มีอะไรแล้วประมาณนี้ก็เซตตามนี้ได้เลยผมมีความรู้สึกว่าในยุคหลังๆเนี่ยพวกคีย์บอร์ดแมกเนติกเนี่ยความสามารถมันเริ่มจะไล่ๆกันแล้วนะครับพวกคีย์บอร์ดจีนทั่วๆไปเนี่ยความสามารถเริ่มใกล้กันแล้วอาจจะต่างกันเรื่องของอะไรเรื่องของ layout นะครับบางตัว 60% 65% 75% ตัวนี้นะครับก็อันนี้ให้เพื่อนๆเลือกก่อนว่าเพื่อนๆชอบ layout ประมาณไหนแต่สำหรับผมแล้วกันผมชอบคีย์บอร์ดที่แบบ75% ขึ้นไปนะครับเพราะว่ามันจะทำให้ชีวิตเรามีความสะดวกมากยิ่งขึ้นเพราะว่าผมเป็นคนที่เวลาตัดคลิปจะใช้พวกปุ่ม F roll ด้วยก็จะรู้สึกง่ายกว่านะครับต่อไปก็เรื่องของฮาร์ดแวร์ครับเรื่องของสวิตช์ที่เขาให้มาสวิตช์เป็นยังไงนะครับอย่างตัว J75 ที่เขาให้มาก็มี Kelgott กับ Starburst ใช่ไหมครับรู้สึกว่า2ตัวเนี่ยเป็นสวิตช์ที่อยู่ในเทียร์ลำดับต้นๆนะครับก็คือมีความสามารถเหมือนกันไม่ใช่สวิตช์กระจอกนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของสวิตช์ผมรู้สึกว่าผ่านเลยสำหรับ J75 ตัวนี้ต่อไปก็เรื่องของสเปคที่เขาให้มาอย่างตัวนี้ครับสแกนเรทแสนกว่านะครับ Polling Rate 8,000 ซึ่งก็หลายๆแบรนด์ก็เริ่มไล่ขึ้นมาแล้วตั้งแต่ Polling Rate ตอนนี้ก็
ตัวใหม่ๆก็จะ 8,000 กันหมดแล้วนะครับส่วนเรื่องของสแกนเลทครับผมคิดว่าก็ไล่ๆกันแล้วนะครับบางเจ้า 30,000 แล้วก็ตอนนี้ที่เห็นก็มีเนี่ย120,000ก็รู้สึกว่าเยอะพอสมควรเลยอีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญก็เรื่องของซอฟต์แวร์ครับเรื่องของการตั้งค่าต่างๆนะครับซึ่งสิ่งเนี้ยคนทำพวก developer มันก็คนละเจ้ากันนะครับก็ต้องดูว่าเจ้าไหนเก่งเจ้าไหนดีไซน์เก่งเจ้าไหนดีไซน์ซอฟต์แวร์ให้มันมีความใช้งานง่ายดีไซน์ซอฟต์แวร์ให้มีปัญหาน้อยที่สุดซึ่งสำหรับผมรู้สึกว่า Mshot ก็ยังโอเคนะเป็น developer ที่ค่อนข้างเก่งเหมือนกันแล้วก็ที่ใช้งานมาก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับเรื่องของ HOCD เรื่องของ Attention Point เวลาปรับต่ำๆก็ไม่ได้เกิดอาการหลอนอะไรแต่อันนี้เพื่อนๆก็ต้องเซตค่าดีๆนะครับเซตพวก Attention Point ดีๆเซตค่า Dead Zone ดีๆแต่เท่าที่ผมใช้งานมาก็ไม่ได้เจอปัญหาอะไรตรงนี้นะครับก็ถือว่าเป็นบัดเจ็ตคีย์บอร์ดที่ไม่ได้มีความสามารถกระจอกครับพูดงี้ดีกว่าถ้าใครสนใจครับผมทิ้งลิงก์การซื้อไว้แล้วนะครับจากร้านบิ๊กเพนกวินนะครับแล้วก็เขามีประกันไทยนะครับตัวนี้เป็นประกันไทยก็อาจจะมีราคาที่แพงกว่าพวกร้านจีนนิดนึงแต่เราก็จะได้เรื่องของประกันได้เรื่องของบริการหลังการขายนะครับแล้วก็สีมี2สีคือขาวกับดำสวิตช์มี2ตัวนะครับเคลกอตกับ Starburst ก็อย่างที่ผมบอกไปมันอาจจะต่างกันเรื่องของเสียงพิมพ์นิดหน่อยนะครับแล้วก็แรงในการกดอีกนิดหน่อยแต่โดยรวมเป็นสวิตช์ท็อปเทียร์ทั้งคู่นะครับแล้วก็จากการที่ใช้คีย์บอร์ดแมกเนติกมาหลายตัวเหมือนกันผมรู้สึกว่า J75 ตัวนี้ก็อาจจะเป็นคีย์บอร์ดตัวจบในแบบแมกเนติกแล้วกันคือราคาที่จ่ายไปผมรู้สึกว่าตัวนี้น่าจะคุ้มค่าแล้วก็ดีสุดแล้วก็ยังยืนยันคำเดิมนะครับว่าเพื่อนๆควรจะมีคีย์บอร์ดประเภทนี้ติดบ้านไว้นะครับประมาณนี้ครับเจอกันกับคลิปหน้าครับสวัสดีครับ